สวัสดีครับคลิปนี้มาพบกับเลื่อยวงเดือนจากโอซุกะนะครับโอซุกะทำอุปกรณ์ไฟฟ้ามาค่อนข้างเยอะมากนะครับตัวนี้เป็นเลื่อยวงเดือนที่สามารถใช้งานอย่างสะดวกเป็นขนาดใบตัด 5.5 นิ้วนะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับไร้แปลงถ่านด้วยเป็นรุ่น OCS 827-M1 นะครับตัวนี้ถือว่าออกแบบมาได้จับถนัดมือแล้วก็สามารถที่จะตอบโจทย์หลายๆอย่างนะครับตัวแรกคือตัดเร็วตัดแรงนะครับด้วยความสามารถของเขามอเตอร์ที่ไร้แปลงถ่านแล้วก็สามารถปรับความเร็วมอเตอร์ได้นะครับแล้วก็มีเบรกไฟฟ้าด้วยนะปกติที่เขาเขียนสเปคไว้ก็คือถ้าเกิดว่าเราปล่อยสวิตช์เมื่อไหร่เขาก็จะหยุดทันทีเพราะว่ามีการเบรกอยู่ภายในนะครับแล้วก็จับถนัดมือทำงานสะดวกนะครับเปลี่ยนใบเลื่อยง่ายเสียงเบาแล้วก็สั่นน้อยลงส่วนถัดมาก็คือตัดง่ายปลอดภัยมีบางใบชิดนะครับบางใบเขารอบด้านเลยนะสามารถที่จะล็อกหมุนนะครับตัวนี้คือความปลอดภัยพอเรายกขึ้นเนี่ยบางใบเขาจะเลื่อนมาปิดคลิปพอดีเลยนะครับตรงนี้แหละที่คิดว่าน่าจะช่วยเพิ่มความปลอดภัยได้มากขึ้นนะครับแล้วก็สามารถซอฟต์สตาร์ทได้โดยหลักการของซอฟต์สตาร์ทนะครับก็คือว่าเวลาที่เรากดสวิตช์เขาจะค่อยๆเร่งความเร็วใบตัดขึ้นเพื่อให้เราได้เล็งมีโอกาสได้ค่อยๆเฉือนเนื้องานนะครับปกติถ้าสมัยก่อนเนี่ยมันเร่งความเร็ววุ่นขึ้นมาเลยเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเราไม่สามารถที่จะควบคุมความเร็วแล้วก็ความนิ่งได้นั่นเองนะครับนี่เป็นสเปคของเขานะครับสเปคเป็นมอเตอร์และแปลงถ่านขนาดใบตัด 5.5 นิ้วหรือ140มิลลิเมตรนะครับปรับความเร็วได้3ระดับนะครับสามารถตัดเอียงได้0 ถึง 45 องศาแล้วก็แรงดันไฟฟ้าของแบตเตอรี่20โวลต์นะครับสามารถใช้ร่วมกันของแบตเตอรี่ Power Plus ได้แต่ก็ต้องเป็น4 แอมป์อัลขึ้นไปจนถึง 7.5 แอมป์อัลนะครับนี่เป็นสินค้าภายในกล่องมีแบตเตอรี่มีแท่นชาร์จมีใบตัดมีประแจ1อันนะครับตรงนี้แบตเตอรี่ที่เขาสามารถใช้ได้นะก็คือ4แอมป์5แอมป์แล้วก็ 7.5 แอมป์นะครับตัวนี้เบาๆนะน้ำหนักไม่มากแค่ 1.6 กิโลนะครับถ้าใส่แบตเข้าไปก็ประมาณ 2.25 กิโลตามสเปคตรงนี้ที่เขาเขียนไว้ให้นะครับแล้วก็เขามีเขียนไว้นิดนึงทำไมถึงต้องเลือกเลื่อยวงเดือนชนิดไร้แปลงถ่านแบบไร้สายจากโอซุกะนะครับก็คือปลอดภัยกว่าในการตัดนะครับแม่นยำมีไกด์นำทางก็คือเขาจับถนัดมือแล้วก็สามารถค่อยๆเร่งความเร็วได้จะมีช่วงเวลาให้เราเล็งแล้วก็ค่อยๆเฉือนเนื้องานนะครับอีกอย่างหนึ่งคือน้ำหนักเบาจับถนัดมือดีกว่ารุ่นก่อนๆนะครับของใหม่ย่อมดีกว่าของเก่านะของผมเนี่ยก็เป็นเลื่อยวงเดือนตัวแรกนะครับก่อนหน้านี้ผมใช้ลูกหมูแล้วก็ผมใช้สว่านไฟฟ้าแล้วผมใช้ไขควงกระแทกนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเลื่อยวงเดือนตัวแรกที่ผมซื้อมาใช้งานปกติก็ใช้เลื่อยมือก่อนหน้านี้แล้วพอหลังๆมามีงานเยอะขึ้นนะครับแล้วก็มีความจำเป็นจะต้องตัดชิ้นงานมากขึ้นก็เป็นโอซุกะซึ่งสามารถใช้แบตเตอรี่ร่วมกันได้ผมสามารถเอาแบตเตอรี่ของเลื่อยวงเดือนตัวนี้ไปใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นได้จะใช้ได้ทนมากขึ้นนะครับสเปคของเขาอันดับแรกก็คือทนทานตัดเร็วแรงด้วยมอเตอร์ไร้แปลงถ่านชนิดใหม่นะครับน้ำหนักเบาเพียง2กิโลใช้งานมือเดียวได้ด้วยนะครับนี่เป็นลักษณะหน้าตาของเขาดูถนัดมือมากนะครับยี่ห้อนี้ก็ถือว่าเป็นยี่ห้อที่กำลังมาแรงขายสินค้าหลายชนิดผมจะมีทดสอบไขควงกระแทกอีกทีนึงนะครับผมรู้สึกว่าคลิปที่แล้วที่ผมรีวิวไปผมยังไม่ได้ทดสอบงานหนักเลยเดี๋ยวผมจะทดสอบงานหนักแล้วออกเป็นคลิปต่อไปนะครับรวมทั้งเลื่อยวงเดือนตัวนี้ด้วยจุดเด่นของเขานะครับก็คืออันดับแรกเป็นออกแบบใหม่ New Design นะครับประสิทธิภาพการตัดสูงขึ้นทนทานขึ้น 30% รวมทั้งสามารถปรับความเร็วได้ 4,000 5,000 6,500 รอบนะครับตัดเอียงได้ 45 องศาแล้วก็มอเตอร์ทนทานใช้ได้นานกว่าปกติ2เท่านะครับรวมถึงแบตเตอรี่ที่เป็นอัลตราเซลล์ตัวนี้นะครับสามารถที่จะใช้งานร่วมกับอุปกรณ์อย่างอื่นได้นี่แหละข้อดีของเขาในเซตโอซุกะเซตนี้นะครับเป็นแบตเตอรี่มัลติพาวเวอร์พลัสนะครับใช้ร่วมกับเครื่องมือได้13รุ่นขึ้นไปอยู่ที่ว่าเขาออกแบบมากี่รุ่นแล้วตอนนี้รู้สึกว่าจะประมาณ13รุ่นขึ้นไปอยู่แล้วนะครับในกล่องนะครับทั้งหมดที่ผมถอดออกมาจะประกอบไปด้วยแบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่ตัวนี้ขนาด4แอมป์อัลนะครับเป็นแบตที่ใช้ร่วมกับเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นได้ผมค่อนข้างชอบมากเลยสามารถที่จะเอาไปใช้กับพัดลมได้นะครับก็จะหนาขึ้นกว่าเดิมนะตัวนี้4แอมป์อัล Ultra Cell Plus นะครับถือว่าเยี่ยมแบตเตอรี่กดเช็คได้ครับแบตเตอรี่สีเขียวนี่นะครับแบตเต็มนะรวมทั้งอื่นๆระบบล็อกถือว่าออกแบบมาได้ดีครับแบตเตอรี่รุ่นนี้ตามสเปคนะครับลิเธียมแบตเตอรี่20โวลต์4แอมป์80วัตต์อัลนะครับแล้วก็มีใบตัดนี้ขนาด 5.5 มิล
ใบตัดจะมีที่ครอบมาให้ด้วยตรงนี้นะครับสวยมีพิมพ์มาให้ด้วยโอซุกะนะครับตามนี้รู้สึกว่าค่อนข้างทำออกมาได้ดีมาตรฐานมากหลังๆเนี่ยสินค้าใหม่ของโอซุกะนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นใบรับประกันครับใบรับประกันสามารถที่จะสแกน QR code กรอกข้อมูลรับประกันสินค้า6 เดือนนะครับสามารถเช็คเงื่อนไขตามนี้หยุดคลิปดูก่อนก็ได้นะครับบริษัท iMac Power Tool นะครับโอซุกะเป็นคู่มือคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าคู่มือฉบับนี้เป็นของเลื่อยวงเดือนนะครับเป็นเลื่อยขนาดเล็กกระชับมือถือมือขวามือซ้ายมือเดียวเลยนะครับค่อนข้างโอเคมากโดยลักษณะโครงสร้างของคู่มือเหมือนกันเป๊ะมีข้อความนะครับเป็นภาษาไทยด้วยนะสามารถอ่านง่ายนะครับปรับใช้งานตามนี้โอเคเลยครับอันดับแรกใส่ใบตัดให้เหมาะสมอันดับ2ใส่แบตเตอรี่อันดับ3ปรับองศาอันดับ4ปรับการเอียงตามความต้องการครับแล้วอันดับ5นะครับแล้วก็ไขปุ่มล็อกกดปุ่มทำงานนะครับหากต้องการหยุดก็กดไกลอีกครั้งเพื่อหยุดถอดแบตเตอรี่แนะนำว่าถอดแบตเตอรี่ออกทุกครั้งก่อนเก็บเลื่อยวงเดือนนะครับเพื่อที่จะยืดอายุแบตเตอรี่นะตัวนี้เป็นหลักการของเขาอยู่แล้วนะครับวิธีการใส่ใบตัดก็มีให้ตามนี้นะครับโอเคครบเลยถัดมาครับก่อนที่จะไปดูตัวเครื่องตัวนี้เป็นแท่นชาร์จแบตเตอรี่นะครับก็สามารถใช้ด้วยกันได้แท่นชาร์จตัวนี้รู้สึกว่าสวยกว่ารุ่นก่อนๆด้านล่างด้านบนนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวเลื่อยกันตัวเลื่อยโอ้โหรู้สึกว่าชอบนะค่อนข้างทำออกมาได้ดีเนี่ยครับสามารถที่จะใช้งานได้ง่ายขึ้นมีตัวล็อกกดนะครับตัวล็อกประมาณนี้ตัวนี้เป็นองศาครับองศาในการปรับเนี่ยตรงนี้นะครับปรับให้พอดีก่อนที่จะเริ่มเครื่องนะฝั่งนี้เป็นองศานะครับปรับองศาแล้วก็หมุนล็อกอยากได้องศาขนาดไหนอยากให้คมตัดขนาดไหนนะครับตัวนี้ก็เป็นพื้นด้านล่างแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับถ้าปลดตรงนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยครับปลอดภัยตรงนี้แหละเนี่ยครับเราก็ดึงออกมานิดนึงนี่นะครับพอเราปลดนะพอเราปลดปุ๊บเขาก็จะเลื่อนลงมาเนี่ยครับประมาณนี้ตัวล็อกเนี่ยค่อนข้างโอเคดูปลอดภัยนะครับตัวนี้เป็นบังใบตัดนั่นเองนะครับกดปุ๊บเบาๆนะเนี่ยครับด้านนี้การใช้งานก็ดูง่ายแล้วก็ตรงนี้เป็นมุมเอียงนะครับเป็นองศาการตัดเอียงแบบไหนนั่นเองประมาณนี้นะครับมีหลายๆด้านแล้วตัวนี้เป็นความหนาความเอียงของพื้นที่ก็คือความหนาของการตัดนะครับอยากให้ใบกินลึกเข้าไปแค่ไหนนั่นเองนะครับเขาก็จะประมาณนี้นะครับผูไปนะครับแล้วก็อื่นๆใส่แบตเตอรี่แค่นี้หลักการทำงานมีไม่มากครับในการใส่ใบตัดเลื่อยวงเดือนโอซุกะรุ่นนี้นะครับอันดับแรกให้คุณปรับองศาตรงนี้ให้ขึ้นสูงสุดเลยนะครับเพื่อตัวฐานออกนะครับโอเคแล้วก็ถอดประแจซึ่งอยู่ตรงนี้ออกมาเป็นประแจหกเหลี่ยมตัว L นะครับแล้วก็ฝั่งด้านนี้จะเห็นลักษณะทรงแบบนี้เขาจะมีตัวล็อกเพื่อไม่ให้เกลียวมอเตอร์หมุนนะครับอยู่ตรงนี้นะครับคุณจะต้องกดตรงนี้ค้างเอาไว้ด้วยจับแบบถนัดนะคุณจะต้องใช้นิ้วชี้หรือนิ้วโป้งกดเอาไว้นะครับแล้วแต่ถ้าถนัดเลยหลังจากนั้นก็ใช้ประแจตัวนี้คราวนี้หลังจากที่เรากดตรงนี้ไว้แล้วนะครับในการที่จะเปลี่ยนใบหรือถอดน็อตเพื่อที่จะใส่ใบตัดของเลื่อยวงเดือนโอซุกะรุ่นนี้นะครับคุณจะต้องหมุนตรงกันข้ามนะปกติถ้าจะถอดต้องหมุนทวนใช่ไหมครับตอนนี้ถ้าจะถอดต้องหมุนตามครับประมาณนี้นะย้อนกลับนะครับหมุนตามไปเรื่อยๆเหมือนปิดนะแล้วเราก็จะได้ตรงนี้ออกมาโอเคนะครับโอเคออกมาแล้วหลังจากนั้นให้คุณใส่ใบตัดเข้าไประหว่างนี้นี่นะครับค่อยๆใส่เข้าไปก่อนนะครับค่อยๆสวมเข้าไปนี่นะครับเขาจะลงร่องพอดีสังเกตดูพอใส่ไปเนี่ยคุณจะต้องเหลือด้านล่างไว้นะแล้วใบตัดจะเข้ามาอยู่ตรงนี้ระนาบของน็อตตัวหลังกับใบตัดจะต้องเป็นระนาบเดียวกันตรงนี้สังเกตดูนะครับ
สังเกตดูระนาบเดียวกันนะเป็นพื้นเดียวกันเลยไม่มีสูงต่ำนะครับพอเสร็จแล้วคุณก็เอาน็อตอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นฝั่งประกบมาประกบเข้าไปนี่นะครับพอประกบเข้าไปเสร็จมันก็จะพอดีเป๊ะเนื่องจากเมื่อสักครู่เป็นระนาบเดียวกันแล้วนะครับก็โอเคเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ใส่ตัวประกบแล้วก็หมุนน็อตตอนหมุนน็อตทวนเข็มนะครับเหมือนจะเปิดนะแต่มันคือการปิดนะครับทวนเข็มนะโอเคอย่าลืมกดล็อกนิ้วโป้งยังอยู่นะครับนิ้วโป้งด้านหลังผมตรงนี้ยังอยู่นะแล้วก็หมุนทวนไปเรื่อยๆทวนนะครับทวนให้ตึงมือโอเคนี่นะครับทวนให้ตึงมือตัวนี้คือหมุนทวนเข็มอยู่นะผมหมุนทวนเข็มโอเคตึงมือเสร็จแล้วเรียบร้อยครับนี่คือเสร็จแล้วนะครับพร้อมคุณก็จะได้เลื่อยวงเดือนพร้อมใช้งานครับตัวนี้ผมปรับองศาสูงสุดตัวคมจะกินเนื้อไม้แค่นิดเดียวนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการให้คมกินเนื้อไม้เยอะขึ้นก็หมุนตัวปรับฝั่งนี้หมุนนิดนึงแล้วก็ปรับองศาให้เขากินเยอะขึ้นกินประมาณนี้นะครับกินให้พอดีไม้ขาดอยู่ที่ว่าไม้ของคุณหนาแค่ไหนเสร็จแล้วก็หมุนล็อกแล้วก็ถ้าเกิดต้องการให้ตัดเอียงนะครับตัดเอียงองศาแบบนี้คุณก็สามารถปรับฝั่งนี้ได้นะครับองศาแต่ส่วนใหญ่องศาเนี่ยไม่ค่อยได้ปรับหรอกครับส่วนใหญ่เขาปรับไปที่0นะครับผมก็0องศาเนี่ยครับเขาจะมีอยู่ตรงนี้เป็นลูกศรไว้เช็คองศานะครับตอนนี้อยู่ที่0นะโอเคแล้วก็หมุนปิดล็อกนะครับแนะนำว่าอย่าเพิ่งใส่แบตเตอรี่เพราะว่ามันอันตรายนะครับบางทีมันอาจจะเผลอไปกดปุ่มหรือไปโดนปุ่มเปิดเนี่ยอันตรายมากนะครับถอดแบตก่อนทำทุกอย่างเสร็จตอนจะใช้งานค่อยเสียบแบตเตอรี่เข้าด้านหลังตรงนี้นะครับผมโอเคแล้วก็พร้อมใส่แบตเตอรี่ครับใส่ด้านหลังจะไม่เหมือนกับพวกไขควงแล้วก็พวกสว่านนะครับโอเคเนี่ยครับเสร็จแล้วนี่คือเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ประกอบเสร็จแล้วนะครับก็จะได้แบบนี้สามารถที่จะนะครับสังเกตการตัดใช้งานนะครับพอคุณจะใช้งานคุณต้องกดตัวนี้ลงไปแล้วก็กดค่อนข้างเสียงแข็งแรงหนักแน่นนะครับหนักแน่นดีโอ้คมมากๆต้องระวังนะครับพวกนี้แนะนำว่าตอนใช้งานจริงให้เปิดบางใบเนี่ยเอาบางใบมาเพราะว่าอันตรายมากนะครับตรงนี้แล้วค่อยๆเลื่อนตัดให้บางใบลอยขึ้นมาแบบนี้ค่อยๆเฉือนนะครับเฉือนแล้วให้บางใบลอยขึ้นมาบางใบมันจะงัดอยู่แบบนี้กับเนื้อชิ้นงานนะครับจะมีแค่ใบตัดเท่านั้นที่โดนไม้โดนชิ้นงานเราจะไม่มีโอกาสที่จะโดนใบตัดปลอดภัยมากขึ้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับการเริ่มใช้งานเลื่อยวงเดือนไร้สายโอซุกะก็เริ่มด้วยการวัดระยะครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะตัดไม้ก็ปรับระยะครับอันดับแรกปรับให้ฟันของเลื่อยวงเดือนนะครับให้พ้นระยะของชิ้นงานอย่างเช่นความหนาเท่านี้คุณก็ให้เลยชิ้นงานไปเพื่อให้ตัดชิ้นงานให้ขาดนั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็หมุนน็อตล็อกฐานปรับขันให้แน่นนะครับจะเป็นตัวทางขวานะครับต้องใช้มือขวาหมุนนะเพราะว่าตัวขันล็อกนี่อยู่ทางขวานะครับแล้วถัดไปก็วางในตำแหน่งที่ต้องการตัดครับพร้อมแล้วก็กดปุ่มล็อกบางใบเพื่อปิดบางใบเป็นการเพิ่มความปลอดภัยให้สูงขึ้นนะครับปกติแล้วอันตรายมากๆตัวใบตัดแล้วก็กดสลักเริ่มครับสังเกตดูพลังของใบตัดเขาสูงมากนะครับเวลาที่ตัดเนี่ยสามารถที่จะตัดได้ง่ายๆสามารถเลื่อนได้ปกติเลยครับเลื่อนเบาๆนะครับเขาก็จะตัดไปเรื่อยๆเสียงหนักแน่นมากจริงๆนะครับแล้วก็มือไม่สั่นด้วยนะสังเกตมือผมแค่เลื่อนเบาๆนะครับคุณก็จะได้ชิ้นงานที่เรียบแล้วก็ตัดได้ตรงและคมมากๆนะครับกรณีที่คุณต้องการตัดเอียงก็ให้ปรับองศาของตัวเครื่องไปที่30องศาหรือองศาที่คุณต้องการนะครับแล้วก็ลองวางในตำแหน่งที่ต้องการตัดแล้วก็เช็คดูอีกทีหนึ่งถ้าพร้อมแล้วก็สามารถที่จะเริ่มได้เลยนะครับผมจะตัดให้ชิดขอบแบบนี้ต้องการมุมเอียง30องศานะครับวางในตำแหน่งที่ถูกต้องตรงเป๊ะแล้วก็สามารถเริ่มได้
สังเกตการตัดนะครับมือผมนิ่งๆเลยแค่ประคองให้เลื่อยวงเดือนเลื่อนไปด้านหน้าเท่านั้นเองนะครับโอเคเรียบร้อยแล้วสิ่งที่คุณจะได้ก็คือความคมแล้วก็ความเรียบของชิ้นงานนะครับหน้าตัดเนี่ยเรียบมากพลังของเขาค่อนข้างสูงและอีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราตัดด้วยเลื่อยวงเดือนที่กำลังสูงแบบนี้คุณจะได้คมของขอบสวยมากทุกด้านไม่เหมือนกับเราใช้เลื่อยมือนะครับเลื่อยมือนี้เทียบไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าเป็นเลื่อยมือนี่คงเละเทะแต่ว่าเลื่อยวงเดือนตัวนี้เนี่ยให้ความเรียบแล้วก็คมของขอบสวยมากเวลาที่เราเอาไปประกบกับอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยค่อนข้างสวยนะครับถือว่าเยี่ยมเลยครับเลื่อยวงเดือนโอซุกะทำให้ผมทำงานได้ง่ายขึ้นเยอะลองสังเกตหน้าตัดนะครับแล้วก็ขอบของงานเนี่ยค่อนข้างสวยเรียบจริงๆนะครับถือว่าเยี่ยมเลยทำให้ผมสามารถที่จะได้งานที่ค่อนข้างสวยแล้วก็ช่วยให้สบายมือด้วยนะครับไม่ต้องเสียเวลาในการตัดค่อนข้างเยอะเหมือนเดิมแล้วนะครับหลังจากที่ผมทดสอบรีวิวแล้วก็ใช้งานต่อมาอีก1สัปดาห์ก็รู้สึกถึงความประทับใจนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะใช้งานสะดวกมากๆแล้วก็ทุ่นแรงเราได้เยอะสะดวกสบายกว่าใช้เลื่อยมือมากเลยทีเดียวนะครับส่วนถัดมาสิ่งที่เจอก็คือแบตเตอรี่ก็ไม่ค่อยลดนะผมใช้งานในบ้านทั่วไปเนี่ยครับตัดไม้หลายชิ้นทำนู่นทำนี่มาสักพัก1สัปดาห์ก็ยังไม่ลดเลยนะครับอย่างที่เห็นนะถือว่าแบตเตอรี่ค่อนข้างทนดีนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับงานคุณแหละว่าหนักแค่ไหนถ้าเกิดงานต่อเนื่องใช้งานตลอดเวลาก็หนักแน่นอนนะครับแล้วก็ถัดมารู้สึกว่าไม่หนักมือจนเกินไปรู้สึกว่าสะดวกมือเนี่ยครับผมถือมือเดียวตลอดเลยนะบางทีอาจจะประคอง2มือบ้างประคองแบบนี้บ้างจับตรงนี้บ้างแต่ต้องจับแน่นๆนะครับประคองนิดเดียวนะระวังด้วยนะแล้วก็อื่นๆถ้าเป็นไปได้ใส่ถุงมือที่ไม่ได้จับตัวเลื่อยนะครับมืออีกมือหนึ่งที่ช่วยประคองเนี่ยหาถุงมือใส่ด้วยเพื่อความปลอดภัยนะครับแล้วก็จุดที่สังเกตแล้วก็อยากจะบอกก็คือตอนนี้ผมถอดตัวแบตเตอรี่ออกแล้วนะครับเพื่อที่จะทำการรีวิวต่อนะครับตอนนี้ปลอดภัยแล้วแล้วก็เลื่อนตัวนี้ออกมาล็อกผมจะโชว์ให้ดูความหนาที่เขาทำได้นะครับตอนนี้ผมจะปรับให้สุดนะมาดูกันว่าเขาสามารถที่จะตัดที่ความหนาได้เท่าไหร่นะครับก็เป็นเลื่อยขนาดเล็กนะอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนพอเป็นเลื่อยขนาดเล็กเนี่ยเขาจะมีความสามารถในการตัดได้จำกัดนะครับการตัดเนี่ยได้ที่ 5.5 นะครับจริงๆก็ไม่ถึงหรอกประมาณ5เซนความหนาของชิ้นงาน5เซนเนี่ยตัดได้ถ้าเกิดว่ามากกว่า5เซนมันจะทำไม่ได้เพราะว่าตรงเนี้ยสังเกตดูผมวัดความหนาของใบตัดแล้วได้ประมาณ5เศษนะครับประมาณ5นิดตีสัก5ครึ่งโอเคก็ประมาณนี้แหละที่เขาบอกว่าใบตัด 5.5 นี่ก็คือได้ขนาดนี้ตามสเปคนะครับถามว่าใส่ใบตัดใหญ่กว่านี้ได้ไหมไม่ได้ครับเพราะว่ามันจะชนตรงนี้ข้อจำกัดเขาคือมีเรื่อง 5.5 เซนนี่เองนะครับอื่นๆผมว่าได้หมดกำลังแรงดีตัดขาดแน่นอนค่อนข้างสะดวกในการพกพาสำหรับงานไม้นะครับงานไม้ที่ต้องการคุณภาพต้องการเรียบแล้วก็คมเป็นงานโซฟาหรืองานสร้างบ้านงานสร้างบ้านไม้อะไรพวกนี้ครับเหมาะกับพกพาขึ้นที่สูงนะครับโดยรวมๆแล้วแบบไร้สายเนี่ยค่อนข้างสะดวกก็ถือว่าโอเคมากๆกับโอซุกะเลื่อยวงเดือนรุ่นนี้นะครับแบตทนดีใช้งานได้ยาวนานแล้วก็น้ำหนักเบาด้วยนะครับสามารถพกพาสะดวกตัวนี้ก็โอเคดีราคาไม่แพงด้วยเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปผมยืนยันว่าใช้งานได้ดีจริงยี่ห้อโอซุกะนะครับตัวนี้ก็เป็นทางเลือกนะมียี่ห้ออื่นซึ่งเป็นตัวใหญ่ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะถือลำบากแล้วก็ใช้งานยากตัวนี้สามารถที่จะกดตัดได้สบายมากแน่นอนนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบตเตอรี่ทนสามารถใช้งานได้กับหลายๆอย่างถ้าใครที่มีพัดลมโอซุกะแล้วนะครับก็สามารถที่จะเอาแบตเตอรี่มาใช้งานร่วมกันได้ลองใช้งานแบตเตอรี่ของเลื่อยวงเดือนกับพัดลมโอซุกะนะครับตัวนี้โอเคนี่นะครับใช้งานได้ครับเยี่ยมมากนะครับตามนี้แล้วก็ใช้กับไขควงกระแทกครับตัวนี้เป็นโอซุกะเช่นเดียวกันไขควงกระแทกก็ทรงเดียวกันครับแค่หนากว่าเท่านั้นเองสังเกตดูว่าเขาจะเลยขึ้นมาเยอะหน่อยเนื่องจากความหนานะครับโอเคตามนี้นะครับก็ถือว่าเยี่ยมครับแบตเตอรี่รุ่นนี้โอซุกะ4แอมป์มัลติพาวเวอร์พลัสสามารถใช้งานร่วมกับอุปกรณ์อื่นๆของโอซุกะได้ทั้งหมดนะครับตัวนี้ก็เอามายืนยันประมาณนี้ผมกำลังจะทำห้องที่เป็นเครื่องมือช่างเอาไว้รีวิวเอาไว้ทำหลายๆอย่างนะครับตอนนี้ก็กำลังบิวห้องอยู่เดี๋ยวผมจะมีอุปกรณ์โอซุกะมารีวิวให้ชมเรื่อยๆนะครับแล้วก็
หาอุปกรณ์ที่คิดว่าน่าใช้ในบ้านมาประจำ IT ประจำบ้านเอาไว้ให้ทุกคนได้ชมแล้วก็เอามายืนยันด้วยรวมถึงทำวิธีการตั้งค่าการดูแลรักษาไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้ท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวจะรีบทดสอบแล้วมาตอบเพิ่มให้นะครับคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาชมการทดสอบไขควงกระแทกโอซุกะรุ่นนี้กับการใช้งานสว่านไฟฟ้ายี่ห้ออื่นกันนะครับว่าอันไหนที่จะทนกว่ากันแล้วก็สามารถทำงานได้ตรงประสิทธิภาพมากกว่ากันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ